สวัสดีค่ะสวัสดีครับเราได้คุยกันไปแล้ว2หลักการครับเรื่องของการป้องกันการให้สินบนจะต้องเป็นนโยบายจากผู้บริหารสูงสุดและเรื่องของการประเมินความเสี่ยงในการให้สินบนเจ้าหน้าที่รัฐวันนี้เราจะมาคุยหลักการที่3หลักการที่4กันต่อนะครับเราจะเริ่มด้วยหลักการที่3ที่ว่าเป็นมาตรการเกี่ยวกับกรณีมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นการให้สินบนจะต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนอันนี้จะขอให้ทางไมเคิลช่วยขยายความหน่อยครับครับจริงๆก็อาจจะสืบเนื่องจากหลักการแรกนะครับที่เราเรียนมาในคลิปก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อผู้บริหารต้องมีโทนผลตอบนะครับหนึ่งในสิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือมีนโยบายที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพิจารณาถึงเรื่องของการต่อต้านการทุจริตเนี่ยมันอาจจะมี area ที่เราเห็นว่ามันมีความเสี่ยงสูงนะครับหรือการกระทำบางอย่างที่เราอยากจะควบคุมเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่นการไปมีความปฏิสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับการเลี้ยงข้าวการให้ของขวัญอะไรพวกนี้มันจะเป็น area ที่เกิดความเสี่ยงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการนี้ก็จะมีการกำหนดว่าเมื่อเราต้องมีการไปมีปฏิสัมพันธ์ลักษณะนี้ที่มันเป็นความเสี่ยงสูงเนี่ยก็ควรจะมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับกำหนดรายละเอียดว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้บ้างอย่างตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะของคำว่าเงินตัวไหนที่ถึงเรียกว่าเป็นความเสี่ยงสูงเนี่ยก็จะยกตัวอย่างได้เช่นว่าพวกค่าอำนวยความสะดวกค่ารับรองค่าของขวัญหรือเงินบริจาคต่างๆที่เราสนับสนุนให้กับทางเจ้าหน้าที่รัฐหรือพรรคการเมืองพวกเนี้ยค่ะมักจะเป็นเงินที่มีความสงสัยหรืออาจจะตีความได้ว่ามันเป็นเงินที่ให้ตามประเพณีตามวัฒนธรรมหรือว่าเป็นตามมารยาททางสังคมหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็น gray area ที่ทำให้ตีความได้ว่าการจ่ายเงินเหล่านี้อาจจะเป็นการให้สินบนกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าพนักงานได้ค่ะฉะนั้นอย่างที่พูดไปว่านอกจากที่เรามี tone from the top แล้วเนี่ยเราก็ควรนำกรณีที่มีความเสี่ยงสูงเหล่านี้ค่ะนำมาทำเป็นนโยบายให้เป็นลายลักษณ์อักษรมีนโยบายที่ชัดเจนเรื่องการจ่ายเงินมีการวางขั้นตอนการพิจารณาในการอนุมัติให้ถี่ถ้วนรอบคอบแล้วก็มีการบันทึกลงเรคคอร์ดอย่างต้องสมบูรณ์ด้วยค่ะก็แสดงว่ามาตรการใดที่มีความเสี่ยงสูงนิติบุคคลนั้นยิ่งต้องมีนโยบายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นกว่ากรณีที่เป็นความเสี่ยงต่ำมีขั้นมีตอนในการอนุมัติอย่างนั้นเป็นต้นนะครับคือจริงๆนโยบายหลายครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเอามาจากสมมติว่าบริษัทของเรามีบริษัทแม่ที่ต่างประเทศเนี่ยครับเรามักจะมี policy พวกนี้อยู่แล้วบางทีเนี่ยมันอาจจะจำเป็นที่เราต้องกลับมา review policy ว่าไอ้นี่มันสอดคล้องกับกฎหมายไทยหรือเปล่าแน่นอนว่าจริงๆหัวใจของการต่อต้านการทุจริตเนี่ยมันอาจจะไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราต้องปรับนโยบายให้มันสอดคล้องกับกฎหมายไทยด้วยนะครับแล้วก็ make sure ว่ามันเอามาใช้ได้จริงครับขอบคุณครับซึ่งมันก็กลับไปสอดคล้องกับหลักการที่2ที่มันว่า no one size fit all นั่นแหละครับนะครับต่อไปก็จะไปว่ากันเรื่องของหลักการที่4นะครับปปชบอกไว้ว่านิติบุคคลต้องนำมาตรการป้องกันการให้สินบนเนี่ยไปปรับใช้กับผู้ที่มีความเกี่ยวข้องทางธุรกิจกับนิติบุคคลนั้นอยากรบกวนแซนนะครับว่าขยายความว่าการนำไปปรับใช้นี่มันปรับใช้อย่างไรมีหลักการอย่างไรนะครับค่ะก็อีกมาตรการหนึ่งนะคะซึ่งเป็นมาตรการที่เกี่ยวข้องแล้วก็สำคัญเช่นกันคือมาตรการป้องกันการให้สินบนเนี่ยค่ะนอกจากจะปรับใช้ภายในบริษัทแล้วต้องปรับใช้กับบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้องทางธุรกิจของบริษัทด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นกรณีที่บริษัทมีการขยายตัวมากขึ้นเนี่ยค่ะบริษัทก็จะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มมากขึ้นซึ่งมันมีโอกาสที่บุคคลที่เกี่ยวข้องเหล่านี้ค่ะจะไปทำการเพื่อบริษัทหรือทำการแทนบริษัทยกตัวอย่างความเสี่ยงเลยเช่นกรณีที่บริษัทมีการว่าจ้างบุคคลภายนอกเอเจนต์หรือตัวแทนต่างๆเนี่ยไปดำเนินการขอใบอนุญาตต่างๆแทนบริษัทอย่างเงี้ยอาจจะมีความเสี่ยงว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไปให้สินบนหรือไปให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยตัวบริษัทเองอาจจะต้องร่วมรับผิดด้วยแม้ว่าบริษัทจะไม่ได้เป็นคนให้เองก็ตามนะคะทีนี้มาตรการเพียงแค่ว่าจะต้อง make sure ว่าตัวของมาตรการนะคะควบคุมการดำเนินการธุรกิจของบุคคลเหล่านี้แล้วก็อาจจะมีมาตรการอื่นๆที่เหมาะสมอย่างเช่นการตรวจสอบสถานะของบุคคลภายนอกหรือว่ามีข้อกำหนดในสัญญาที่เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกค่ะครับขอบคุณครับก็จริงๆแล้วมันก็คือ no one size fit all สำหรับนิติบุคคลแต่ละนิติบุคคลต้องไปประเมินความเสี่ยงกันเองครับเราก็ได้คุยกันไปถึงหลักการที่4ไปแล้วคลิปต่อไปนะครับช่วยติดตามกันดูว่ามาตรการต่อไปของปปชเนี่ยที่จะเหลืออีก4หลักการเนี่ยมีอะไรบ้างครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ